และนี่ก็คือไม้กันสั่นหรือเรียกว่ากิมโบนะครับผมได้มาในเมลมาดูดีกว่าว่ามันใช้ดีแค่ไหนสวัสดีครับผมคิดจบโจวันนี้ผมอยู่กับพี่ฝ้ายค่ะวันนี้ผมชวนพี่ฝ้ายออกมาเล่นกันนะครับซึ่งออกมาอยู่สวนสาธารณะใกล้ๆบ้านนี่แหละแต่ว่าอันนี้นะครับวันนี้เรามีของมาใหม่เป็นของเล่นนะครับไม่เชิงของเล่นหรอกของเล่น อันนี้เป็นกิมโบนะครับเป็นกิมโบซึ่งหลายคนผมเชื่อว่าเคยเห็นแล้วแต่อันนี้นะครับเป็นยี่ห้อโมซ่ามินิมีนะครับเป็นตัวแบบว่าทันสมัยมากเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันฟีเจอร์อะไรบ้างแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวบอกก่อนพี่ฝ้ายเคยใช้ตัวกิมโบนี้มาก่อนปะไม่เคยค่ะไม่เคยเลยนะที่ผมชวนมาเพราะว่าเขาไม่เคยใช้กิมโบมาก่อนจริงเหรอซึ่งผมไม่เคยใช่ แต่วันนี้นะครับอันนี้ผมใช้เป็น iPhone ส่วนอันนี้เนี่ยของฝ้ายจะเป็น Google Pixel XL2 นะครับซึ่งเขาขึ้นชื่อเรื่อง Image Stabilization นะครับก็คือว่ามันมีการสั่นอยู่ในโทรศัพท์เลยเนี่ยวันนี้นะครับผมจะลองเอา2อันมาเปรียบเทียบดูว่าระหว่างคนไม่เคยใช้เลยเนี่ยนะ2อันโดยใช้กิมโบกับโทรศัพท์เปล่าๆแบบมือถือเอาเนี่ยอันไหนมันจะนิ่งกว่าไม่น่าจะยากมั้งไม่น่าจะยากหรอแต่เดี๋ยวเรามาดูผลงานมันว่ามันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับพร้อมพี่ฝ้ายอันนี้คือ Google Pixel นะ Google Pixel แล้วส่วนอันนี้ก็คือ Gimbal อยู่บน iPhone 7 Plus โอเค Plus ด้วยเดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวถืออันนี้ให้ก่อนเปิดไหนเปิดปุ่มยังไง ใช้ไม่เป็นไงมาทำเปิดปุ่มยังไง1 2ปล่อยโอเคทำให้หน้าจอมันแบบคว่ำลงอย่างนี้ได้ปะได้ทำอย่างนี้เอามือดันตรงนี้นี่ดูนะอันนี้กดปุ๊บมันก็จะหงายขึ้นมันก็เหมือนเป็นจอยสติ๊กใช่เหมือนจะจอยสติ๊กเลยแล้วก็เอาผลักซ้ายขวาดูเห็นไหมโอเคก็โอเคปรับแล้วแต่เราเนาะไหนลองเลยย่อใช่ไหมใช่ย่อเดินมาเรื่อยๆเดินไปเรื่อยแล้วไหนลองเดินแบบธรรมดาดูเมื่อกี้รู้สึกว่าอะไรวะถือไปแล้วแบบมันต่ำลงมันหนักหรือเปล่ามันไม่ได้หนักแต่มันเมื่อยมือมันไม่ถนัดมือเอาแล้วโอเค1 2 3ไปเลยเป็นไงบ้างความยากมันไม่ได้อยู่ในเถื่อนนี่มันอยู่ที่วิ่งเหรอมันต้องมองแล้วมองไม่เห็นทางข้างหน้าโอ้โหนี่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองวิ่งแบบน่าเกลียดมากโยกไปเยอะมากแต่ว่านี่มันแบบนิ่งมากเลยมันดูสมูทมากเลยนะอันนี้ดูเป็นคนวิ่งแบบวิ่งนิ่งมากวิ่งนิ่งมากเนี่ยดูดิมันวิดีโอมันออกมาเหมือนแบบโปรเฟชชั่นอลที่เวลาเขาถ่ายอุปกรณ์แพงๆแต่แบบใช้แค่ตัวเล็กๆตัวนี้ตัวเดียวนะครับรอบนี้นะครับเดี๋ยวจะใช้อะไร Google Pixel อันนี้เป็น Google Pixel นะครับ 2XL รุ่นนี้เขาบอกว่ามันมี Image Stabilization นะครับซึ่งดีมากแต่เดี๋ยวจะลองแบบถือมือเฉยๆนะโอ้โหเป็นไงสะพานสั่นเลยเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกได้สะพานสั่นตอนเดินนะคะมันจะแบบว่ามันก็จะนิ่งแต่ว่าตอนวิ่งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถส่วนบุคคลว่าคุณจะวิ่งได้แค่ไหนแต่ว่ามันยากมากเพราะว่ามองกล้องอย่างเดียวไงไม่ได้มองพื้นเลยไหนมาลองตาพี่ดูดีกว่าได้อย่าลืมนะคะถ้าชนะกิมโบโอเคกิมโบนะเราตกลงกันแล้วนะครับถ้าใครถือได้นิ่งที่สุดคนนั้นได้กิมโบนี้ไปนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวต่อให้เลยเดี๋ยวถือ2อัน2มือนะครับเดินพร้อมกันวิ่งพร้อมกันเลยดีกว่าแน่ใจนะจะใช้2อันชัวร์โอ้นี่ดูเห็นไหมครับนี่อย่างนี้นะเอาแบบแฟร์ไปเลยนะเริ่มอัดเอานะโอเคพร้อมนะเอารอบแรกเดี๋ยวจะเดินไปสุดทางฝั่งนู้นแล้วเดี๋ยวจะวิ่งกลับมาโอเค
เลยอะแต่ว่ามันสั่นกว่า เป็นไงคะ เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ากด3ครั้งนะดูนะ1 2 3ฮัลโหล โอ้ยเซลฟี่ได้ด้วยอ่ะ เซลฟี่ได้ด้วย เฮ้ยเท่ เซลฟี่ได้แต่ว่าเรามองไม่เห็นตัวเราเอง เพราะว่าหน้าจอมันอยู่ฝั่งนู้นจริงๆเราจะกดสลับกล้องเป็นกล้องหน้าได้แต่ว่าภาพมันไม่ชัดเราใช้กล้องหลังดีกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวไปดูว่ามุมภาพนะครับมันจะสามารถถ่ายมุมภาพสวยได้โดยใช้กิมโบลนี้ได้ยังไงอ่ะไปดูดีกว่าโหมดใหม่เขาเรียกว่า Inception เอาลองดูนะ เฮ้ยกล้องมันหมุนเองได้ด้วยเหรอ อ่าฮะนี่โอ้โหโอ้โหมันตีลังกาได้อะ โอ้ยแค่ดูก็มึนหัวละ ไอตอนถ่ายมันดูไม่มึนนะเดี๋ยวจะลองวิ่งแบบเอาแบบว่าวิ่งสปีดเร็วสุดเลยนะอยากรู้เหมือนกันว่ามันนิ่งแค่ไหนอะทีนี้ผมอยากจะลองว่ากล้องตัวแพงผมนี่นะครับกล้องมืออาชีพ Pro Image Stabilization in the Lens นะกับตัวโมซ่านี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบแล้วจะเป็นยังไงเอานะถ่ายคู่กันเลยดีกว่าเดี๋ยวสตาร์ทที่ก่อนอ่ะรอบนี้จะเป็นแบบเซลฟี่ดูดีกว่าเดี๋ยวตกเนี่ยมันลื่นอ่ะมันเปียกละอองน้ำเฮ้ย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 เย้เป็นยังไงบ้างครับเรียบร้อยแล้วกับการรีวิวทดสอบการใช้ตัวเรียกว่าอะไรนะ กิมโบ กิมโบของโมซ่านะครับเป็นรุ่นมินิมีซึ่งอันนี้แล้วก็เป็น Google Pixel นะครับ Pixel XL 2 แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่ายังไงเมื่อเทียบระหว่าง 2 อันแล้วอันไหนภาพนิ่งกว่านี่สำหรับมือใหม่เลยวันนี้ฝ้ายเคยถ่ายมาก่อนไหม ใช้ครั้งแรกไม่เคยใช้เลย ไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับวันนี้เนี่ยเป็นการถ่ายครั้งแรกเลยซึ่งออกมาเอางี้ดีกว่าทุกคนช่วยกันเขียนคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวเรายังสรุปไม่ได้ว่าสรุปว่าใครถ่ายได้นิ่งกว่า ก็ฝ้ายไง เอ้ยไม่ใช่ ไม่ แล้ว เห็นต้องถามเลย พี่นี่ของพี่นี่ถ่ายนิ่งกว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้คนดูเนี่ยช่วยกันเขียนคอมเมนต์บอกดีกว่าว่าใครถ่ายนิ่งกว่าระหว่างพี่ฝ้ายหรือพี่โจหรือลุงโจอันนั้นแหละ ชงตัวเองด้วย โอเคถ้าเกิดคนเขียนคอมเมนต์ให้พี่ฝ้ายมากกว่านะพี่ฝ้ายก็จะได้กิมโบนี้ไปส่วนถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ของผมนะครับมากกว่าแน่นอนเนาะแค่จบโจนิ่งกว่าเนาะ แน่นอนก็ต้องให้ฝ้ยอยู่แล้ว ไม่ใช่ นี่ด้วย ให้คนติดตามเขาเป็นคนเขียนให้รางวัลมา ถ้าเกิดฝ้ายแพ้ฝ้ายได้อันนี้ ถ้าเกิดฝ้ายชนะฝ้ายได้อันนี้ โอ้โหงั้นเลิกเลย พูดไปได้ทั้ง2อันเลยอะไรเนี่ยโอเควันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ด้วยอะไรอ่ะ เอากิมโบก่อนดีกว่าถ้าใครได้คอมเมนต์มากกว่าเนี่ยนะคนนั้นได้กิมโบไปโอเควันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามเอาไว้เจอกันวันหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ